ที่นี่น้ำตกห้วยพ่อแล้วน้ำตกทุ่งนาเมืองมันใช้น้ำตกลงลูหรือว่าน้ำตกแสงจันทร์นะครับตกลงลูนะครับเดี๋ยวหน้า